สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้มาเริ่มต้นที่การต่างประเทศนะครับการต่างประเทศที่น่าสนใจคงไม่พ้นสถานการณ์ในตะวันออกกลางกับสงครามเศรษฐกิจเรียกว่าแตกหักกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เรื่องของมหาอำนาจอย่างจีนรัสเซียแล้วก็สหรัฐอเมริกากำลังคุกรุ่นสถานการณ์ในอิหร่านที่มีการท้าทายจะประกาศสงครามก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่น่าจับตามองไปเริ่มต้นฮะคดีที่น่าสนใจเรื่องที่น่าสนใจดีกว่านะครับสมเด็จพระราชินีเปาลาแห่งเบลเยียมนะครับเกิดโรคเลือดนะฮะสมองโรคเลือดนะฮะในสมองเนี่ยปรากฏว่ากำเริบระหว่างการเยือนที่เวนิสสำนักข่าว AFP รายงานว่าสมเด็จพระราชินีเปาลาแห่งเบลเยียมนะครับด้วยพระชนพรรษาวัย 81 ปีนะครับทรงพระประชวรด้วยหลอดเลือดสมองนะครับระหว่างการเสด็จเยือนเมืองเวนิสนะครับพระองค์ทรงประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จกลับตอนนี้ก็เสด็จกลับเบลเยียมแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่ชายสวมเสื้อกั๊กนะฮะสายไฟโปรถูกรวบกลางสนามบินเบอร์ลินนะฮะโซเฟลนะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าตำรวจรวบตัวผู้ต้องสงสัยเป็นชายรายหนึ่งซึ่งสวมเสื้อกั๊กมีสายไฟโผล่ออกมาบริเวณลานจอดรถของท่าอากาศยานเบอร์ลินนะครับได้ในช่วงเช้าผู้ต้องสงสัยพยายามที่จะใช้ขวดเบียร์ข่มขู่ทำร้ายเจ้าหน้าที่นะฮะซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจนะฮะขณะเดียวกันก็มีความคืบหน้าว่ากระเป๋าเป้สะพายไม่พบสิ่งต้องสงสัยว่าเป็นระเบิดนะฮะแต่กระเป๋าเดินทางอีก4ใบกำลังถูกตรวจสอบส่วนผู้ต้องสงสัยในเวลานี้ก็ถูกควบคุมตัวนะก็ถูกมองว่าอาจจะเป็นระเบิดในขณะที่แอร์โดอันนะฮะจ่อเยือนเยอรมนีเข้าพบเมเคิลนะครับหวังเริ่มต้น ความสัมพันธ์ใหม่สำนักข่าว AFP รายงานว่าประธานาธิบดีเลเซปไตยิปนะครับแอร์โดอันของตุรกีเดินทางเยือนเยอรมนีอย่างเป็นทางการในสัปดาห์นี้ในขณะที่2ประเทศกำลังพยายามฟื้นฟูความสัมพันธ์หลังจากเกิดนะครับหลายประเด็นขัดแย้งในการเยือนครั้งนี้น่าจะถูกบดบังนะฮะด้วยการประท้วงนะฮะก็จริงๆแล้วนะฮะสองประเทศนี่มันอยู่คนละฝั่งกันนะกันนี้คือจะเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์อีกรูปแบบหนึ่งเป็นความสัมพันธ์ใหม่มาเลเซียกันบ้างนะครับภรรยาของนาจิบ รอซักนะฮะผู้ที่ร่ำรวยหรูหราเนี่ยปรากฏว่าเข้าให้ปากคำการทุจริตในกองทุน 1MDB รอบที่2สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าภรรยาของอดีตนายกรัฐมนตรีนาจิบ รอซักนะครับแห่งมาเลเซียเดินทางให้ปากคำต่อคณะกรรมการการปราบปรามการทุจริตของมาเลเซียนะครับเป็นครั้งที่2เพื่อชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการช่อฉนเรื่องเงินกองทุนวันมาเลเซียหรือวันdevelopment นะครับเบอร์ฮัตในเกิดวัน MDB นะครับซึ่งสามีก็ถูกข้อกล่าวหาหลังจากพ้นจากตำแหน่งก็โดนเอาคืนทันทีเลยสหรัฐก็ทำการจับกลุ่มนักศึกษาจีนข้อหาโจรกรรมดึงตัวนักวิทยาศาสตร์วิศวกรให้กับจีนสำนักข่าว AFP รายงานว่าชาวจีนคนหนึ่งนะครับที่เข้ามาในสหรัฐอเมริกาด้วยวีซ่านักศึกษาและก็สมัครเป็นทหารกองหนุนถูกจับกลุ่มนะครับที่ชิคาโกและถูกกล่าวหาว่าร่วมกับจีนดึงตัวนักวิทยาศาสตร์แล้วก็วิศวกรชาวสหรัฐอเมริกานะฮะไปให้กับประเทศจีนตอนนี้ก็ถูกจับกลุ่มไปเรียบร้อยสหรัฐมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นอยู่คนละฝั่งกันในขณะที่ทรัมป์ใช้เวที UN ด่ากราดนะครับอิหร่านศาลโลกโอเปกแต่พูดหวานถึงเกาหลีเหนือสำนักข่าว AP รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับได้ใช้เวทีประชุมซัมมิตแห่งสหประชาชาติเรียกร้องให้กดดันอย่างหนักทั้งอิหร่านและเหล่าคู่หูทางการค้าของวอชิงตันพร้อมทั้งโวยวายใส่โอเปกและศาลอาญาระหว่างประเทศทำไมเป็นแบบนั้นอิหร่านมีปัญหากับสหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้อิหร่านจู่ๆก็โดนวางระเบิดนะครับขณะมีการสวนสนามอิหร่านก็ประกาศว่าจะเล่นงานสหรัฐอเมริกากับประเทศที่ให้การสนับสนุนการก่อการร้ายในอิหร่านนะครับนอกจากนี้นะครับก็มีการขู่ว่าก่อนหน้านี้นะครับว่าจะมีการขู่ว่าจะเอาสหรัฐอเมริกาขึ้นศาลโลกคราวนี้ก็ผ่านไปด่าศาลโลกด้วยในกรณีก่อการร้ายในซีเรียนะไปสร้างสถานการณ์การก่อการร้ายนะเป็นอาชญากรโลกนะสหรัฐโดยทรัมป์ก็ด่าแหลกเลย
นะครับนี่ก็เป็นท่าทีของมหาอำนาจนะครับในอิหร่านรวบ22ผู้ต้องสงสัยเอี่ยวเหตุยิงถล่มพิธีสวนสนามในมีของซาอุดิอาระเบียและก็ UAE นะครับโต้ไม่เกี่ยวข้องนะครับสำนักข่าว AP รายงานว่านะครับอิหร่านนะครับริยาดและอาบูดาบีนะครับปฏิเสธคำกล่าวหาของเตหะรานนะครับไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียและก็ UAE นะที่ปฏิเสธบอกว่าซาอุดิอาระเบียแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และดูไบอยู่เบื้องหลังการโจมตีการนองเลือดพิธีสวนสนามในอาวาสนะครับทางตะวันตกเฉียงใต้ของอิหร่านเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นหลังจากที่อิหร่านเนี่ยออกมากล่าวหาว่า2ประเทศนี้เข้ามาเกี่ยวข้องและที่สำคัญก็คือขู่ที่จะเล่นงานสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับขณะที่ฝ่ายค้านนะครับทางอังกฤษหาทางคว่ำข้อตกลงแบ็กลิสต์นะครับเดินทางทำประชามติให้อังกฤษยังอยู่ใน EU สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าพรรครายงานเตรียมพร้อมในการคว่ำข้อตกลงของนายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์นะครับกับ EU รวมทั้งเปิดทางเลือกในการทำประชามติรอบ2ให้คนอังกฤษนะครับยังคงอยู่ในสหภาพยุโรปขณะที่สมาชิกพรรคอนุรักษนิยมโต้ว่าพรรครายงานกำลังเล่นเกมทางการเมืองโดยพยายามดึงรัฐบาลกลับไปยังจุดเริ่มต้นอังกฤษเขามีหลักในการเล่นเกมการเมืองที่ดีนะตอนแรกก็ลงประชามติบอกว่าโอ้โหอังกฤษต้องออกมาจาก EU นะไม่สนใจ EU จะมาเป็นประเทศมหาอำนาจเองแต่ปรากฏว่าท่าทีไม่ค่อยดี EU เกาะแน่นสหรัฐเริ่มถอยอังกฤษก็จะหาทางกลับไป EU อีกครั้งจนถึงขนาดนี้หลายปีแล้วนะครับทำประชามติมาหลายรอบแต่ปรากฏว่าจนถึงขนาดนี้อังกฤษก็ยังคงอยู่ใน EU ยังไม่ถอนออกมานะครับในขณะที่ผู้นำตุรกีโบยนะฮะศาลตัดสินปล่อยตัวนักบวชชาวสหรัฐอเมริกาหรือไม่แล้วก็ยืนยันว่านักการเมืองไม่เกี่ยว นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีเลจิปไตยิปนะครับแอร์โดอันแห่งตุรกีบอกว่านักบวชชาวอเมริกันที่ถูกจับกุมในข้อหาก่อการร้ายได้ทำการปล่อยตัวหรือไม่นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของตุรกีนะครับไม่ใช่สิ่งที่นักการเมืองอย่างตนจะเป็นผู้ตัดสินใจเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับตุรกีนะครับตุรกีก็อยู่คนละฝั่งกับประเทศสัมพันธมิตรนะล่าสุดก็ตุรกีผู้นำตุรกีประธานาธิบดีก็จะเดินทางไปพบกับทางเยอรมนีนะจะมีการคุยกันนะเป็นข้อตกลงอีกรูปแบบหนึ่งในขณะที่จีนก็เคืองสหรัฐอเมริกาเตรียมจำหน่ายเครื่องบินทหารมูลค่า330ล้านให้กับทางไต้หวันสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ากระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะครับอนุมัติจำหน่ายเครื่องบินขับไล่ F-16 แล้วก็อากาศยานอื่นๆให้แก่ไต้หวันมูลค่า330ล้านดอลลาร์สหรัฐกระทรวงกลาโหมของสหรัฐก็ยืนยันในขณะที่จีนก็แสดงท่าทีไม่พอใจก่อนหน้านี้จีนไปซื้ออาวุธของรัสเซียสหรัฐก็ประกาศบอยคอตประเทศจีนบอกว่าไปซื้ออาวุธของรัสเซียเพราะว่าสหรัฐเนี่ยบอยคอตรัสเซียอยู่จีนก็ตอบโต้ด้วยการไม่ให้สหรัฐอเมริกาไปขึ้นบกก็ขอมาเป็นเดือนว่าจะไปขึ้นบกที่ฮ่องกงบอกไม่ให้ขึ้นคนละหมัดคราวนี้คุณขายอาวุธให้ไต้หวันผมก็บอกเนี่ยคุณขายอาวุธให้ไต้หวันผมไม่พอใจนะอาจจะมีมาตรการตอบโต้กันมาต่อมาขณะนี้สงครามทางการค้าก็กำลังซัดกันอย่างหนักระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนเห็นไหมฮะจังหวะการแตกหักสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้น้ำมันขึ้น3วันติดต่อกันนะบ้านเราขึ้นแล้วนะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะทองบวกหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดผสมผสานจับตาการประชุมเฟดสำนักข่าว AP กับสำนักข่าว Market Watch นะครับรายงานว่าราคาน้ำมันขยับขึ้น3วันติดต่อกันสัญญาณลอนดอนนะฮะทุบสถิติสูงสุดในรอบ4ปีต่อเนื่องส่วนวอลล์สตรีทปิดผสมผสานท่ามกลางความคาดหมายเฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยปัจจัยเริ่มต้นของทองคำปิดบวกนะนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศอยู่ที่โหมดการแตกหักการเปลี่ยนแปลงการล้มตายของผู้เสียชีวิตจำนวนมากและคนที่มีชื่อเสียงสังเกตไหมการเมืองตอนนี้ถือว่าเราอุสถานการณ์เรื่องอิหร่านสถานการณ์ในส่วนของตะวันออกกลางตอนนี้กำลังหนักเลย
การเมืองในประเทศไทยก็ไม่ต่างกันนะกำลังจะเข้าสู่โหมดการเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยน่าจับตามองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับผมใช้เวลาเล็กน้อยตอนเลิกเรียนบอกเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งให้เพื่อนฟังทั้งเพื่อนอินโดซาอุดีและกาตาร์ก็ต่างอยากรู้เรื่องราวประเทศเราผมเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งเอาบ้านของตัวเองเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนาเป็นแหล่งเรียนรู้ทดลองจนดีจากนั้นก็บอกต่อครูเอ่ยปากถามทำไมเขาช่างแสนดีและพ่อผู้นี้คือคนเดียวกันที่ให้คนแปลอันกลัวอ่านเป็นภาษาไทยนับเป็นความดีที่แสนยิ่งใหญ่ที่อยู่ในใจมุสลิมไทยทุกคนท่านคือราชาผู้ไม่แบ่งแยกไทยทุกแห่งคือประชาชนแม้จะต่างศาสนาก็ยังคือคนของพระองค์ประชาชนของพระราชาผมใช้พื้นที่เล็กๆคือเล่าบอกตั้งแต่ที่ผมยังเรียนตะวันออกกลางที่มุลกุรอนครเมกาพวกเรายังขอดุอาให้กับพระองค์และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกันที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทยนับเป็นความดีที่แสนยิ่งใหญ่ที่อยู่ในใจมุสลิมไทยทุกคนท่านคือราชาผู้ไม่แบ่งแยกไทยทุกแห่งคือประชาชนแม้จะต่างศาสนาก็ยังคือคนของพระองค์ประชาชนของพระราชาประชาชนของพระราชาประชาชนของพระราชาสำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทาง Facebook นะครับก็สามารถที่จะกดไลค์ในเพจชื่อเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนานะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดเวลาหยุดไปเนี่ยใครจะต้องการชมการถ่ายทอดสดหรือมีการแจ้งเตือนก็กด
ติดตามนะครับในส่วนของการไลฟ์สดได้ในฝั่งของ Facebook ในฝั่งของ YouTube นะฮะท่านก็ต้องสมัคร User นะครับแล้วก็กดติดตามจากติดตามจะมีรูปกระดิ่งโผล่ขึ้นมาก็กดคำว่ากระดิ่งนะครับก็จะสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของทาง V6 News ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งนอกจากจะติดตามได้ทาง YouTube และทาง Facebook แล้วเราจะมีกลุ่ม LINE ของพวกเรานะที่ชื่อว่า @V6 News นะครับสำหรับหุ้นส่วนก็เชิญไปจะมีข่าว 24 ชั่วโมงส่งให้ทางโทรศัพท์มือถือของท่าน